ในช่วงยุคศตวรรษที่ 19 ที่โลกหมุนเร็วกว่าเดิมรถไฟความเร็วสูงไอซ์คือสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้าทางวิศวกรรมของเยอรมนีด้วยความเชื่อมั่นของผู้ใช้บริการภาครัฐและเอกชนซึ่งเป็นรถไฟที่ทันสมัยที่สุดในเวลานั้นแม้กระทั่งบริษัท Amtrak ของสหรัฐอเมริกาก็ยังแสดงความสนใจที่จะซื้อการออกแบบของไอซ์เพื่อนำไปใช้กับเครือข่ายรถไฟของตนแต่แล้วในวันที่ 3 มิถุนายน ปี 1998 ความเชื่อมั่นนั้นได้แตกสลายลงพร้อมกับเสียงระเบิดดังสนั่นใกล้กับเมืองเอสเคเดและจุดเริ่มต้นคือรอยร้าวเล็กๆบนวงล้อที่นำไปสู่หายนะทางรถไฟครั้งร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์หลังสงครามของประเทศติดตามเรื่องราวความหายนะครั้งประวัติศาสตร์และบทเรียนที่หล่อหลอมมาตรฐานความปลอดภัยทางรถไฟยุคใหม่ในโศกนาฏกรรมเอสเคเดรอยร้าวเล็กๆที่สั่นสะเทือนโลกสมองของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 2% ของร่างกายแต่กลับใช้พลังงานมากถึง 20% ต่อวันแสดงให้เห็นว่าสมองคืออวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาการดูแลสมองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม Clarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมที่คิดค้นสูตรและผลิตจากประเทศนอร์เวย์ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณภาพเพื่อการดูแลสมองของคุณศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-story หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับรถไฟความเร็วสูงไอซ์สัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้าทางวิศวกรรมของเยอรมนีมันทำความเร็วได้สูงสุดถึง280กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งแสดงถึงความสามารถด้านวิศวกรรมที่ทันสมัยที่สุดในช่วงนั้นทำให้เยอรมนีเป็นประเทศที่3ในยุโรปที่เปิดตัวบริการรถไฟความเร็วสูงหลังจากอิตาลีและฝรั่งเศสและตัวรถไฟถูกยกให้เป็นเรือธงของกองรถไฟเยอรมันเลยทีเดียวไอซ์เป็นที่รู้จักในด้านความรวดเร็วความปลอดภัยและความสะดวกสบายพร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกอันหรูหราเช่นตู้เสบียงบริการโทรศัพท์และความบันเทิงภายในที่นั่งของผู้โดยสารความสะดวกสบายเหล่านี้ประกอบกับสถิติความปลอดภัยที่สมบูรณ์แบบในช่วง7ปีแรกของการให้บริการได้ช่วยกระตุ้นให้การเดินทางด้วยรถไฟของเยอรมนีเพิ่มขึ้นถึง 30%หลังจากให้บริการได้เพียง2ปีก็มีผู้ใช้บริการมากกว่า 65,000 คนต่อวันเช้าตรู่วันที่ 3 มิถุนายน ปี 1998 รถไฟความเร็วสูงไอซ์884และอีกชื่อคือวินเฮมคอนราดเรนเกนซึ่งเป็นชื่อของนักฟิสิกส์ชาวเยอรมันผู้ค้นพบรังสี X ถูกนำมาตั้งชื่อรถไฟขบวนนี้เพื่อเป็นการให้เกียรติรถไฟขบวนนี้ซึ่งเป็นดั่งเรือธงแห่งความภาคภูมิใจทางวิศวกรรมของเยอรมนีได้แล่นออกจากนครมิวนิกมุ่งหน้าสู่ฮัมบูร์กผู้โดยสาร287คนที่อยู่บนขบวนนั้นกำลังใช้ชีวิตประจำวันของตนเองบางคนเดินทางเพื่อธุรกิจบางคนเดินทางพักผ่อนกับครอบครัวอูโดบาวผู้โดยสารชั้น1ในตู้ที่11ได้ขึ้นรถไฟที่ฟรูด้าพร้อมกับแล็ปท็อปโดยหวังว่าเขาจะได้ทำงานอย่างสงบเงียบระหว่างการเดินทางในช่วงเวลาฤดูร้อนที่สดใสหลังจากจอดแวะที่ฮันโนเวอร์รถไฟได้เร่งความเร็วขึ้นไปถึง200กิโลเมตรต่อชั่วโมงมุ่งหน้าสู่จุดหมายปลายทางที่เหลือเวลาอีกเพียง40นาทีในขณะที่ความเร็วสูงสุดกำลังดำเนินไปอย่างราบรื่นนี้เองความผิดพลาดที่ไม่อาจแก้ไขได้ก็เริ่มขึ้นณเวลา 10:59 นาทีบนเพลาที่3ของตู้โดยสารหมายเลข1ขอบล้อเหล็กซึ่งถูกกัดกร่อนด้วยความล้าของโลหะมาเป็นเวลานานก็ได้แตกออกและหลุดออกจากตัวล้อชิ้นส่วนขอบล้อที่แตกหักและมีขนาดใหญ่ได้ถูกดีดขึ้นอย่างรุนแรงจากพื้นรางพุ่งทะลุผ่านพื้นของตู้โดยสารที่1และไปติดฝังอยู่ตรงที่วางแขนเยิร์กดิทมันผู้โดยสารในห้องโดยสารที่1เห็นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตรงที่นั่งของภรรยาและบุตรชายขอบล้อเหล็กชิ้นนั้นฝังติดอยู่ใต้ตู้โดยสารและถูกลากพรูดไปตามรางสร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่องด้วยความตื่นตระหนกนายดิทมันจึงพาภรรยาและบุตรชายออกจากตู้หมายเลข1ที่กำลังมีปัญหาและรีบไปแจ้งพนักงานตรวจตั๋วซึ่งอยู่ในตู้ที่3แม้พนักงานจะสังเกตเห็นว่ารถไฟมีการสั่นสะเทือนผิดปกติแต่เขากลับแจ้งว่านโยบายของบริษัทกำหนดให้เขาต้องตรวจสอบความเสียหายด้วยสายตาก่อนที่จะตัดสินใจดึงเบรกฉุกเฉินทำให้ช่วงเวลาอันมีค่านี้ได้หมดไปอย่างน่าเศร้าขณะที่ขบวนรถไฟความเร็วสูงยังคงแล่นด้วยความเร็ว200กิโลเมตรต่อชั่วโมงชิ้นส่วนเหล็กที่ฝังอยู่ใต้ตู้โดยสารก็ยังคงบดขยี้รางต่อไปในที่สุดหายนะที่รุนแรงยิ่งกว่าก็เริ่มขึ้น
ณบริเวณจุดสับรางที่รถไฟแล่นผ่านขอบล้อที่ถูกลากครูดมาโดยตลอดได้พุ่งเข้าชนอย่างจังกับรางนำทางของจุดสับรางแรงปะทะนี้รุนแรงมากจนดึงรางนำทางหลุดและส่วนที่หลุดของรางนั้นก็ทะลุเข้าไปในตู้โดยสารที่1อีกครั้งการกระแทกครั้งนี้ทำให้เพลาล้อของตู้โดยสารที่1ยกตัวขึ้นจากรางและล้อ2ล้อท้ายของตู้โดยสารตกรางในเสี้ยววินาทีต่อมารถไฟได้แล่นเข้าใกล้จุดสับรางชุดที่2ล้อที่ตกรางไปแล้วล้อหนึ่งได้ชนเข้ากับคันโยกของจุดสับรางทำให้การตั้งค่าของรางเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันแต่โดยความเร็ว200กิโลเมตรต่อชั่วโมงผลที่ตามมาคือตู้โดยสารหมายเลข3ถูกเปลี่ยนทิศทางไปยังรางคู่ขนานส่งผลให้ตู้โดยสารถูกเหวี่ยงออกด้านข้างพุ่งชนเข้ากับเสาต่อหม้อที่รองรับสะพานถนนขนาด300ตันสะพานคอนกรีตขนาดใหญ่จึงถล่มลงมาแม้การเล่าอย่างละเอียดนี้จะใช้เวลากว่า1นาทีแต่ความจริงเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นตั้งแต่ล้อแตกจนถึงการหยุดนิ่งของขบวนรถใช้เวลาเพียงประมาณ3วินาทีครึ่งเท่านั้นครับภายในตู้โดยสารผู้โดยสารหลายคนรวมถึงนายอุโดบาวถูกเหวี่ยงไปมาอย่างรุนแรงเขาเล่าว่าถูกเหวี่ยงไปหน้าและหลังซ้ายและขวาโดยที่ชิ้นส่วนของเก้าอี้และส่วนประกอบรถไฟปลิวว่อนตู้โดยสารที่4ซึ่งตกรางไปแล้วรอดจากการถูกสะพานบดขยี้ไปได้อย่างฉิวเฉียดก่อนจะพุ่งเข้าชนคันดินและฆ่าชีวิตพนักงานรถไฟ2คนที่กำลังทำงานอยู่ใกล้สะพานโดยชิ้นส่วนของสะพานที่ถล่มลงมาได้บดขยี้ส่วนท้ายของตู้โดยสารที่5และตู้เสบียงที่6ถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิงจนเหลือความสูงเพียง15เซนติเมตรทำให้สำหรับผู้ที่อยู่ในตู้เสบียงขณะนั้นไม่มีโอกาสรอดชีวิตเนื่องจากรางถูกปิดกั้นด้วยซากของสะพานตู้โดยสารที่เหลือทั้งหมดตั้งแต่ตู้7ไปจนถึงหัวรถจักรด้านหลังจึงถลายพุ่งเข้าหาซากทั้งหมดอย่างต่อเนื่องพับซิกแซกอัดแน่นซ้อนกันขณะที่หัวรถจักรด้านหน้าซึ่งหลุดออกจากขบวนรถได้แล่นต่อไปอีกกว่า3กิโลเมตรก่อนจะมาหยุดนิ่งอยู่เลยสถานี SKD ไปเล็กน้อยเดิมทีรถไฟไอซ์ถูกติดตั้งด้วยล้อโมโนบล็อกหรือล้อเหล็กหล่อชิ้นเดียวแต่การออกแบบนี้กลับทำให้เกิดการสั่นสะเทือนที่ความเร็วปกติซึ่งสังเกตเห็นได้ชัดเจนโดยเฉพาะในตู้เสบียงที่มีรายงานว่าแก้วน้ำมีการเคลื่อนที่บนโต๊ะเพื่อแก้ไขปัญหานี้วิศวกรของดอยบานจึงตัดสินใจเปลี่ยนไปใช้การออกแบบที่เรียกว่าล้อยางสปริงชนิด BA064 ล้อประเภทนี้เคยถูกใช้และประสบความสำเร็จในรถรางที่ความเร็วต่ำมากล้อแบบใหม่นี้ประกอบไปด้วยขอบวงล้อเหล็กที่ค่อนข้างบางโดยมีแผ่นยางลดแรงสั่นสะเทือนหนา20มิลลิเมตรขั้นอยู่ระหว่างขอบวงล้อกับตัวล้อที่ออกแบบมาสำหรับรถรางซึ่งรับภาระต่ำและความเร็วต่ำแค่ประมาณ24กิโลเมตรต่อชั่วโมงกลับถูกนำมาใช้กับรถไฟความเร็วสูงที่วิ่งด้วยความเร็วเกือบ200กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยที่ไม่มีการทดสอบความล้าที่เพียงพอภายใต้สภาวะการใช้งานจริงขณะที่รถไฟเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงขอบวงล้อจะถูกบดแบนเป็นรูปวงรีในทุกการหมุนซึ่งเกิดขึ้นประมาณ 500,000 ครั้งต่อวันในการให้บริการตามปกติการเสียรูปซ้ำๆนี้ก่อให้เกิดผลกระทบจากความล้าสะสมการออกแบบที่มีขอบวงล้อแยกจากดุมล้อและขั้นด้วยแผ่นยางทำให้เกิดแรงดัดงอที่เกิดขึ้นในทุกการหมุนเมื่อขอบวงล้อสึกหรอและบางลงความยืดหยุ่นของขอบวงล้อก็เพิ่มขึ้นส่งผลให้ความเครียดจากการดัดงอเพิ่มขึ้นการกรอบผิวล้อซ้ำๆเพื่อคืนรูปทรงทำให้ความหนาของขอบวงล้อลดลงอย่างต่อเนื่องผู้เชี่ยวชาญพบในภายหลังว่าล้อที่ถูกกรอบผิวล้อมาถึง6ครั้งมีการสะสมของรอยร้าวภายในอัตราสูงถึงประมาณ 80% ซึ่งชี้ให้เห็นว่าขีดจำกัดความปลอดภัยในการบำรุงรักษาถูกละเลยไปรอยร้าวเริ่มก่อตัวที่พื้นผิวด้านในของขอบวงล้อซึ่งเป็นจุดที่มีระดับความเค้นสูงสุดและเนื่องจากรอยร้าวอยู่ด้านในจึงทำให้การตรวจสอบตามปกติที่มุ่งเน้นพื้นผิวด้านนอกตรวจไม่พบในเดือนกรกฎาคมปี 1997 บริษัทยูสตราซึ่งเป็นบริษัทรถรางได้ค้นพบรอยร้าวจากความล้าในล้อแบบดูอัลบล็อกที่ใช้ในรถรางและได้ส่งคำเตือนไปยังผู้ใช้งานรายอื่นๆรวมถึงดอยบานแต่ดอยบานได้ตอบกลับไปว่าพวกเขาไม่พบปัญหาในรถไฟของตนมีการบันทึกไว้ว่ามีการตรวจสอบอัตโนมัติถึง3ครั้งที่ระบุว่าล้อนั้นมีข้อบกพร่องในช่วงสัปดาห์ก่อนที่จะเกิดเหตุและเจ้าหน้าที่ตรวจตัวได้ยื่นคำร้องเรียนถึง8ครั้งเกี่ยวกับเสียงและการสั่นสะเทือนที่ผิดปกติจากตู้โดยสารที่มีล้อที่ล้มเหลวแต่ไม่มีการดำเนินการเพื่อเปลี่ยนล้อ
ช่างเทคนิคในการบำรุงรักษาใช้เพียงไฟฉายในการตรวจสอบล้อแทนที่จะใช้อุปกรณ์ตรวจจับความล้าของโลหะขั้นสูงซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีการใช้อุปกรณ์ตรวจจับขั้นสูงแต่ก็ถูกยกเลิกไปเพราะมีการแจ้งเตือนที่ผิดพลาดจำนวนมากจึงถูกพิจารณาว่าไม่น่าเชื่อถือความล้มเหลวเหล่านี้ทำให้รอยร้าวขนาดเล็กไม่ถูกตรวจพบและใหญ่ขึ้นอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งนำไปสู่การแตกออกของขอบวงล้อที่ความเร็ว200กิโลเมตรต่อชั่วโมงนำมาสู่โศกนาฏกรรมที่ฆ่าชีวิตผู้โดยสาร101รายโศกนาฏกรรมนี้ได้สร้างผลกระทบระยะยาวต่ออุตสาหกรรมรถไฟทั่วโลกบทเรียนสำคัญที่ได้รับคือความจำเป็นในการปรับปรุงความปลอดภัยภายในของตู้โดยสารซึ่งเป็นแนวทางที่อุตสาหกรรมการบินและยานยนต์ได้ดำเนินการมาแล้วเนื่องจากในการชนครั้งรุนแรงชิ้นส่วนภายในอาทิเช่นเก้าอี้โต๊ะผนังด้านในและสัมภาระได้กลายเป็นวัตถุที่ทำให้เกิดการบาดเจ็บและกีดขวางการอพยพนอกจากนี้การป้องกันการตกรางยังคงเป็นประเด็นที่ต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่องปัจจุบันมีการใช้เทคโนโลยีต่างๆเพื่อรักษาคุณภาพของการปฏิบัติงานทางรถไฟและคุณภาพของโครงสร้างพื้นฐานซึ่งรวมถึงการใช้เครื่องตรวจจับน้ำหนักล้อและเครื่องตรวจจับโปรไฟล์ล้อเพื่อเฝ้าระวังความผิดปกติของล้อการปรับปรุงเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าการเรียนรู้จากความล้มเหลวในอดีตโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีที่เกิดจากความล้าของวัสดุได้นำไปสู่การเสริมสร้างความปลอดภัยที่รัดกุมมากขึ้นในปัจจุบันนี่คือเรื่องราวที่แสดงให้เห็นว่าแม้แต่ความก้าวหน้าทางวิศวกรรมที่ได้รับการยอมรับไปทั่วโลกก็ยังคงต้องพ่ายแพ้ต่อรอยร้าวเล็กๆที่ถูกละเลยโศกนาฏกรรมที่สูญเสียไปถึง101ชีวิตทำให้โลกแห่งระบบรางในขณะนั้นต้องกลับไปทบทวนความหมายของคำว่าความเร็วและความปลอดภัยครั้งใหญ่เพื่อให้เหตุการณ์แบบนี้ลดลงหรือไม่เกิดขึ้นอีกเลยในอนาคตนั่นเองครับ